โอเคโอเคครับผมนะครับนกกระยางขาวกระยางขาวไหมเสือลมจะมาแล้วนี่สัญญาณมรสุมจะเข้าแล้วสำหรับฤดูกาลนี้ก็เปิดถึงปิดเทอมเล็กนะครับนี่นกมาเป็นฝูงๆแล้วปกติเราจะเจอแต่เจ้ากระยางดำตอนนี้กระยางขาวมาแล้วใกล้แล้วนี่เลยก็น่าจะสิ้นตุลานี้นะครับมรสุมก็ใกล้จะเข้าแล้วแต่ตอนนี้ยังเป็นลมตะวันตกอยู่